ยอด นะฮะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าแกทำไว้เหมือนกับที่ผมพูดหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าของแกจะเน้นบรรยายความหมายเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะบอกวิธีทำอะไรอย่างนั้นนะครับฉะนั้นถ้าจะให้เป๊ะก็อัดวิดีโอไปเลยก็ดีนะครับอันนี้ที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับที่เปิดอยู่ตรงนี้คือที่อันตีพูดเมื่อกี้ทั้งหมดเลยรวมไว้ที่หมดเลยนะฮะอันนี้คือสรุปย่อมาเลยนะครับว่าสิ่งที่แกเล่าไปทั้งหมดเนี่ยมีอยู่4หัวข้อใหญ่นี่แหละนะครับมีอยู่4หัวข้อใหญ่นี่แหละนะครับจากที่ฟังอาจารย์ตีมาก็จะมีความเข้าใจหนึ่งอย่างว่าบางตัวก็น่าใช้บางตัวก็อาจจะยังไม่น่าใช้นะฮะบางตัวแกก็จะบอกว่านี่ไม่ค่อยเวิร์กอะไรอย่างนั้นเรามาแล้วว่ากันไปนะครับซึ่งอันนี้คือผมสรุปมาแล้วและเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายที่สุดคือตัดเรื่องที่มันไม่จำเป็นออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเหลือแค่นี้นี่มันจะเหลือแค่นี้ครับแค่นี้เลยนะครับฉะนั้นโฟกัสพวกนี้ให้ได้ถือว่าโอเคแล้วนะครับตัวที่เหลือไว้ตรงนี้คือตัวที่น่าใช้ก่อนเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นกลับไปทำเนี่ยทำ3ตัวนี้ก่อนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนตัวอื่นตัดทิ้งไปเนี่ยพวกนี้นะฮะพวกนี้ตัดทิ้งไปเนี่ยเอาไว้ก่อนก็ได้ไม่รีบนะครับอันนี้ให้เล่าจากประสบการณ์แล้วกันนะครับประสบการณ์ของผมนะเฉพาะของผมไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะฮะเฉพาะของผมไอ้3ตัวนี้ห่วยหมดเลยนะฮะก็เลยออกไปก่อนแล้วกันนะครับมันจะมีซีล่ามี YouTube แล้วก็เพจเมนต์ไอ้สิ่งชาวบ้านเขานะฮะคือฟังดูดีนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะเราก็เลยมองว่าเอาออกก่อนแล้วกันนะครับส่วนไอ้สามหลักนี่นะครับใช้แล้วไม่ผิดหวังก็เลยแนะนำก่อนเลยแล้วกันว่าเอาพวกนี้ก่อนดีกว่านะครับดังนั้นก็แยกแยะให้เห็นภาพกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะโฟกัสที่วิธีการยิงนะครับเข้าไปยิงก็จะชี้ให้ดูว่าสมมุติว่าต้องเลือกอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องกดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าต้องเลือกอินเทนเนี่ยต้องกดตรงไหนอะไรแบบนั้นก็เลยจะชี้ให้ดูนะครับซึ่งไม่ยากอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าถ้าทำ Google Search มาแล้วเนี่ยหรือเข้าใจนะครับว่า Google Search มันกดยังไงนะครับอันนี้ง่ายกว่าเซตอัพง่ายกว่าเยอะมากกดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่ตอนทำจริงมันต้องยิงหลายรอบหน่อยแค่นั้นเองนะฮะยิงหลายรอบหมายความว่าไงสมมติถ้าเรายิงอินเทอร์เน็ต1แอปอินเทน1แอปรีเว็บไซต์1แอปเนี่ยมันก็3รอบแล้วเหรอฮะแต่ทั้ง3รอบเนี้ยเซตอัพเหมือนกันหมดต่างแค่เลือกยิงไปหาใครแค่นั้นนะฮะต่างแค่เลือกยิงไปหาใครแค่นั้นฉะนั้นมันก็จะเซตอัพไม่ยากเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการยิงนะครับขออนุญาตนะครับเข้าสู่เรื่องที่ยากที่สุดของการทำ GDN และ YouTube Ad ก่อนละกันนะฮะเรื่องนี้ยากครับยากที่สุดมันก็คือการทำรูปภาพและการทำวิดีโอนะครับเรื่องตอนยิงเนี่ยมันไม่ยากเลยวิดีโอเราไปดูได้นะฮะแต่ไอตอนทำรูปทำวิดีโอเนี่ยตัวใครตัวมันนั่นแหละนะฮะพูดง่ายๆแล้วกันเพราะว่าต้องใช้ฝีมือในการออกแบบดีไซน์อะไรอย่างนั้นนะครับรวมไปถึงตัดต่อวิดีโอเราก็อาจจะต้องมีสกิลบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเรามีทีมงานหรือมีคนรู้จักที่ทำได้ก็คงจะง่ายนะครับดังนั้นตัวสื่อเนี่ยแหละครับที่เป็นของยากสำหรับ GDN และ YouTube Ad สื่อที่นำมาใช้ก็คือรูปภาพและวิดีโอนะครับเดี๋ยวเอาในฝ้าของรูปภาพก่อนนะฮะเดี๋ยวอธิบายเรื่องรูปภาพให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวบอกวิดีโอต่อนะครับกติกาต่างๆเนี่ยอันนี้บอกตัวแล้วกันว่ารูปภาพเรื่องเยอะกว่านะวิดีโอเรื่องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะฉะนั้นรูปภาพกันก่อนนะครับในฝ้าของรูปภาพระบบของ Google เขาจะรองรับฟอร์แมตตามนี้นะครับ GIF JPG PNG อันเนี้ยไม่ต้องสนใจก็ได้ข้ามได้เนื่องจากว่ารูปภาพในมือถือเราอะไรประมาณนี้นะหรือในคอมก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็น GIF JPG PNG อยู่แล้วนะฮะคือมันใช้ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับแต่มันจะมีอยู่สกุลหนึ่งที่เป็นน่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะผมไม่แน่ใจ HIEC อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะไอ้สกุลเนี่ยมันไม่รองรับนะครับที่ผมไปเจอมาล่าสุดมันอยู่ใน iPhone 11 Pro นะฮะที่เราถ่ายแบบอันป้าไวมันเป็นไฟล์อย่างนั้นเฉยเลยนะมันคือซูเปอร์ไฮเดฟอีกขั้นหนึ่งเลยนะฮะไฟล์เนี่ยยังไม่รับต้องบอกก่อนแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเอารูปไปทำการตัดต่อก่อนไปลงโปรแกรมแต่งภาพก่อนใช่ไหมฮะแล้วพอเราเซฟจากโปรแกรมแต่งภาพออกมาเนี่ยมันก็จะเป็น JPG อะไรอย่างนี้อยู่ดีนะฮะดังนั้นมันก็ใช้อยู่ดีแหละไม่ต้องห่วง
นะครับฉะนั้นเลยเรื่องของ format รูปภาพเราสบายๆได้นะครับแต่เรื่องของ max size ครับต้องเข้าใจนะครับ max size คือรูปภาพเนี่ยมันต้องมีขนาดไม่เกิน150 KB นะถ้าเราพูดว่าขนาดเดี๋ยวงงนะเราจะนึกถึงความยาวความสูงอะไรอย่างนี้ผมขอเปลี่ยนคำพูดมาหน่อยละกันนะฮะผมขอเรียกมันว่าน้ำหนักรูปภาพละกันนะเป็นน้ำหนักละกันรูปภาพที่นำมาใช้ต้องมีน้ำหนักไม่เกิน150 KB บางคนเข้าใจแล้วนะครับแต่บางคนอาจจะไม่เก็ตนะ150 KB คือแบบนี้ลองดูรูปนี้นะฮะเนี่ยรูปนี้นะครับรูปเนี้ยมีน้ำหนักอยู่ที่417 KB นั่นหมายความว่ามันยิงไม่ได้เห็นไหมฮะใช้ไม่ได้ตอนทำ Facebook อ่ะเราไม่เคยแคร์เรื่องแบบนี้กันเลยนะครับ Facebook ไม่เคยมาสนใจว่ารูปเราจะหนักเท่าไหร่อัพได้หมดเลยนะฮะแต่พอจะยิง GDN ปั๊บระบบบอกว่า150 KB นะจ๊ะเห็นไหมฮะฉะนั้นถ้าเกินก็คือจบยิงไม่ได้ Google ไม่มีการปรับให้เราต้องแก้เองนะฮะต้องแก้เองดังนั้นเราไม่ได้แก้หรอกครับเพราะเราจะเตรียมตัวมาดีเห็นไหมฮะเราจะเคลียร์ทุกอย่างให้จบให้รูปภาพมันโอเคแล้วเราถึงจะเอายิงกันดังนั้นต้องรู้ก่อนนะครับว่ารูปมันต้องไม่เกิน150 KB ถ้าสงสัยว่ารูปเราน้ำหนักเท่าไหร่นะครับคลิกขวาแล้วกด property ที่รูปภาพรูปนั้นนะฮะมันก็จะบอกนะครับว่ารูปมันเท่าไหร่417ไม่ได้แก้ให้มันไม่เกิน150 KB นะครับส่วนแก้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะคือบางคนใช้โปรแกรมแต่งรูปเก่งๆเนี่ยอาจจะรู้จักการเซฟรูปภาพให้มันไม่เกินได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตัวช่วยนะครับฉะนั้นต้องไม่เกิน150 KB ครับตามนี้นะครับแต่ว่าอย่าหลงนะครับบางคนมีหลงนิดหน่อยนะฮะบางคนเซฟรูปออกมามันบอกว่ารูปเนี้ย5 MB เราไม่รู้เราเข้าใจว่ามันไม่เกิน150นี่มันแค่5เองนะฮะแบบนี้ไม่ได้นะฮะเพราะถ้ามันเป็น MB เนี่ย MB คือ1 MB เนี่ย1 MB มันเท่ากับ 1,000 KB เห็นไหมฮะหน่วยของมันนะฮะ1 MB เนี่ยมันจะเท่ากับ 1,000 KB ฉะนั้นถ้ามัน5 MB นี่คือมัน 5,000 KB นะครับถึงใช้ไม่ได้นะฮะมันต้องไม่เกิน150 KB อย่างนี้แล้วสังเกตหน่วยดีๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกกันก่อนเผื่อบางท่านอาจจะไม่เก็ตนะครับฉะนั้นถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าก็เฉยๆนะดูอันนี้ดีกว่าฮะแอดไซส์ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ20ไซส์นะครับผมนับมาแล้วมัน20นั่นแหละนะฮะแต่ละไซส์เนี่ยก็จะมีขนาดบอกไว้แล้วว่าต้อง200 คูณ 200 240 คูณ 400อะไรแบบนี้นะฮะมันคือกว้างคูณสูงนะครับหน่วยเป็นพิกเซล px นะฮะการเซตอัพรูปภาพเพื่อนำมายิง GDN จะต้องมีไซส์ตามนี้เท่านั้นแบบเป๊ะๆด้วยแบบเป๊ะๆหมายความว่าถ้าสมมุติเราไปเซฟภาพออกมาภาพเรามัน200 คูณ 201แบบนี้คือยิงไม่ได้แล้วนะฮะระบบจะไม่รับเขาจะรับตามนี้ไปหมดทุกอันเกิน1ขาด1ไม่ได้เลยนะฮะแล้วถ้าถามว่าควรทำมากี่ไซส์เอาตรงเลยแล้วกันนะครับไซส์ละภาพนี่แหละเป๊ะสุดก็คือ20ภาพนะฮะถ้าเราทำมาไม่ครบเนี่ยอย่างเช่นทำมา6ไซส์7ไซส์8ไซส์วัดผลไม่ชัดเจนนะครับถ้าอยากวัดผลให้ชัดเจนที่สุดต้องมีไซส์ละภาพอันนี้เป๊ะแน่นอนเพราะ Google รับแค่นี้เราจับมาเลยไซส์ละภาพ20ไซส์20ภาพจบแค่นั้นถ้าสมมุตินะเรามีทั้ง20ภาพนี้แล้วมีแล้วนะฮะเอาตีเป็น1ชุดแล้วกันนะฮะหมดเนี่ย1ชุดไอ้ภาพ1ชุดเนี่ยจะยิงนานแค่ไหนก็ได้ไม่มีการกำหนดอายุนะครับไม่มีการเราบอกว่ารูปภาพคุณนานแล้วไม่มีนะฮะอยากจะยิงเป็น 4-5 ปีก็ได้นะฮะหรืออยากจะเปลี่ยนดีไซน์เท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่อยากให้เข้าใจว่าถ้าจะให้เป๊ะต้องมีไซส์และภาพเนี่ยแหละเรื่องที่ยากตรงที่ถ้าเราทำ Photoshop ไม่เป็นเรามืดละเหนื่อยไหมฮะคือถ้าใครทำ Photoshop เป็นเราคงเข้าใจแล้วเดี๋ยวกลับไปนั่งทำแล้วก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่พอเราทำไม่เป็นปั๊บเนี่ยปัญหาเกิดจ้างใครดีเหนื่อยไหมฮะคือถ้ามีตังค์ก็คงจ้างได้แหละจบเหมือนกันแหละนะครับแต่ถ้าเกิดจะลองทำเองนะครับเดี๋ยวบอกโปรแกรมให้แล้วกันว่าใช้โปรแกรมอะไรดีนะครับแล้วก็ไปลองเล่นกันดูฉะนั้นตรงนี้ทำความเข้าใจกันก่อนว่ารูปภาพที่นำมาใช้มันต้องเป๊ะตามนี้หมดเลยคำถามคือ
แล้วถ้าเราไม่ทำล่ะเราทำแค่2-3 รูปพอผลลัพธ์เป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงเอางี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้จัดเรียนได้พูดไปรอบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมบอกอีกสักรอบแล้วกันพอดีเลยแกเปิดไทยเฟรนไชส์คอนเทนเตอร์พอดีเลยนะฮะเวลาที่เราท่องเว็บไซต์ต่างๆนะครับเราก็จะดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็จะมีรูปภาพบางรูปที่มันเป็นแอดบาย Google อย่างเช่นรูปนี้นะฮะอันเนี้ยมาจาก Alibaba ก็ของ Alibaba นะฮะ Google ส่งมานะฮะแอดที่มันเป็นแอดบาย Google อันนี้เราเข้าใจแล้วนะฮะว่ามันส่งจาก Google นะครับฉะนั้นเนี่ยรูปภาพเนี้ยมันมีไซส์ของมันถูกไหมฮะมันเป็นไซส์ของมันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเอาสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติว่ารูปเนี้ยไอ้ยาวๆเลยนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะสมมุติว่ามันคือ728 คูณ 90แล้วกันสมมุตินะฮะมันคือ728 คูณ 90ถ้าเราไม่ทำไซส์นี้มาไม่ทำนะออกแนวแบบ3 รูปพอไซส์นี้ไม่เอาเห็นไหมครับไซส์728 คูณ 90เราไม่ทำถ้าเราไม่ทำปั๊บตรงนี้เราจะไม่ได้ขึ้นเลยนะครับเพราะบริเวณนี้ไทยเฟรนไชส์เซ็นเตอร์รองรับ728 คูณ 90อะไรแบบเนี้ยฉะนั้นไม่มีใครไม่มีคนไหนไม่มีเว็บไหนบอกว่าเขารับไซส์ไหนไม่มีพันทิปก็ไม่บอก YouTube ไม่บอกนะฮะ Google ก็ไม่บอกว่าพันทิปต้องไซส์นั้นนี้นะกระปุกต้องไซส์นี้นะไม่บอก Google จะบอกแค่ฉันรับแค่นี้เพราะพันธมิตรของฉันก็คือพวกเครือข่าย Google เนี่ยเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะต้องเปิดช่องตามนี้รอไว้ขึ้นอยู่กับว่าเว็บไหนจะเอาช่องไหนไปใช้ซึ่ง Google ไว้อิสระให้ดังนั้นย้อนมาที่เราคือคนยิงแอดใช่ไหมฮะคนยิงแอดต้องเข้าใจว่าถ้าอยากจะวัดผลแบบ 100% แอดขึ้นทุกที่ที่ไปได้ต้องมีไซส์และภาพแค่นั้นแหละก็จะครอบคลุมครบถ้วนไร้ข้อกังขาเห็นไหมฮะสมมติเราทำมาแค่3 รูปมันอีก17 รูปที่ไม่ทำเห็นไหมฮะแอดมันอาจจะออกไม่เต็มที่เราอาจจะคิดว่ามันไม่เวิร์กมั้งแต่ทั้งที่จริงแล้วอาจจะพลาดบางจุดไปก็ได้เกิดในเว็บไซต์เด่นๆที่คนของเราชอบไปอ่านเนี่ยมันโชว์ไซส์นั้นอยู่แต่เราไม่ทำไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นผลชัดเจนใช่ไหมครับดังนั้นผมจึงอยากแนะนำว่าไซส์และภาพครับจบนะครับเสียเวลากับมันหน่อยแต่ก็มันทีเดียวนะฮะแล้วยิงยาวๆเลยก็ว่าได้อย่างนั้นนะครับนะฮะแต่ในเรื่องของการแก้ดีไซน์รูปภาพอันนี้ก็ทำได้เรื่อยๆแหละตามสบายเรานะครับฉะนั้นไซส์และภาพตรงนี้เนี่ยดีไซน์มันซ้ำกันได้นะครับไม่ได้มาแบบบังคับว่าคุณต้องคนละดีไซน์คนละแบบไม่ต้องนะฮะฉากสมมติฉากหลังสีเขียวก็เขียวทุกอันเลยอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะวางสินค้าไว้ซ้ายใส่ฟอนต์ไว้ขวาอะไรเงี้ยก็คือจบเหมือนกันนะครับฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้ขอให้มีไซส์และภาพแล้วกันนะครับอันนี้คือรูปภาพครับและกติกาทั้งหมดนะครับโพสต์นี้แปะเอาไว้ให้อยู่แล้วใน Facebook กลุ่มนะครับฉะนั้นคิดจะทำ GDN เมื่อไหร่ก็มาดูกติกาก่อนแล้วก็เริ่มเซตอัพรูปภาพขึ้นมาเพื่อนำไปยิงแอดต่อนะครับถ้ารูปพร้อมแล้วตอนยิงก็ไม่ยากละเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมขอพูดถึงวิดีโอบ้างนะฮะเดี๋ยวขอพูดถึงวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับในฝากของวิดีโอเนี่ยก็คือเราจะนำไปยิง YouTube แอดนะฮะถ้าเป็นวิดีโอคือขึ้น YouTube อย่างเดียวนะครับฉะนั้นตัววิดีโอเนี่ยจะมีกติกาอยู่ง่ายๆแค่2 อย่างก็คือเราต้องอัพลง YouTube ด้วยนะอันนี้ข้อที่สำคัญนะครับสมมุติเราตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วเรียบร้อยวิดีโอเราพร้อมใช้แล้วแต่เราเซฟไว้ในคอมหรือในมือถือนะฮะตอนยิงเนี่ยมันยิงไม่ได้เพราะระบบจะบังคับให้เราเอาวิดีโอนั้นไปอัพลง YouTube นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วเราก็อัพไปเลยก็ได้ครับอย่างเช่นเราเอาตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ที่อัพเอาไว้เนี่ยฮะประมาณนี้ก็คือไปอัพไว้เลยนะฮะรู้อยู่แล้วว่าต้องเอาไปใช้ยิงก็อัพไว้ทิ้งเอาไว้เลยนะฮะพออัพเอาไว้เนี่ยก็จะมีเนี่ยลิงก์เนี่ยอันนี้คือลิงก์ YouTube ของเราเห็นไหมครับเดี๋ยวตอนยิงแอดเนี่ยระบบมันจะบอกให้เราเอาลิงก์เนี่ยไปใส่แค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้บอกให้เราใส่วิดีโอเห็นไหมฮะเขาจะบอกว่าคุณไปเอาลิงก์ YouTube ของคุณมาแค่นั้นฉะนั้นก็อัพทิ้งไว้เลยจบไปหรือไม่ต้องรีบก็ได้นะแล้วแต่จะอัพทิ้งไว้หรือเดี๋ยวค่อยอัพก็ได้ตามสบายแต่นั่นคือวิดีโอต้องจบแล้วนะฮะต้องเสร็จแล้วนะครับอีกกติกาหนึ่งก็คือเรื่องของ
เสียงเพลงอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเพลงที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยมันใช้ยิงแอดไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าการใส่เพลงลงไปในวิดีโอมันใส่ได้นะครับวิดีโอที่มีเสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์มันอัพได้อย่างเช่นไปโพสต์ Facebook ไปอัพ YouTube มันทำได้นะครับแต่วิดีโอนั้นจะนำไปยิงแอดไม่ได้เพราะมีสื่อที่เป็นลิขสิทธิ์อยู่ก็คือเพลงของซักคนหนึ่งที่เราไปเอามานะไปใส่เพลงพี่ตูนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ละเรียบร้อยนะครับเขาเพลงทุกเพลงมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเพลงที่ไม่มีคนร้องจะเป็นอย่างนั้นถ้าเพลงไหนมีคนร้องเนี่ยมักจะมีลิขสิทธิ์เอางี้ดีกว่านะแต่พวกเพลงบรรเลงอะไรเงี้ยมันจะไปได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าโปรแกรมบางโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยเขาก็จะมีเพลงไม่มีลิขสิทธิ์เอาไว้ให้อยู่แล้วหรือถ้าอยากจะไปโหลดเอาเองเนี่ยก็ตามลิงก์นี้เลยเนี่ยฮะแปะไว้ให้แล้วนะฮะมันจะเป็นของ YouTube เองเลยนะครับจะเป็นหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าแจกฟรีมิวสิกที่ทาง YouTube เนี่ยเขาเป็นคนแจกเองนะครับก็เขาก็ร่วมมือกับศิลปินอินดี้แหละนะฮะที่แบบทำเพลงมาแจกกันอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็มีอยู่เยอะมากๆทีเดียวนะครับทุกเพลงสามารถนำไปใช้ได้ตามอิสระนะครับแต่เวลาจะเลือกเพลงไปใช้เนี่ยผมมองว่าเราเลือกแนวเพลงก่อนก็ดีเหมือนกันนะฮะเลือกแนวเพลงเลือกอารมณ์ของเพลงจะได้เจอเพลงที่ถูกใจง่ายๆนะฮะเพราะว่าไอ้หน้าแรกมันรวมๆกันหมดเลยเราอาจจะไม่รู้แนวไหนดีอะไรเงี้ยนะฮะเลือกแนวเลือกอารมณ์ก็หน่อยแล้วก็ลองฟังเล่นได้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไปได้อะไรแบบนี้นะฮะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าแจกเพลงฟรีที่ YouTube เป็นคนแจกเองก็เรียกว่าใช้อันนี้ก็ผ่านอยู่แล้วแหละเพราะเขาแจกเองแล้วนะฮะดังนั้นอันนี้ก็เป็นตัวเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ละกันนะครับแต่อย่างเดอะบิทเองอ่ะไม่มีเพลงก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะฮะเปิดมาก็มีแต่อาจารย์ตีเพื่อพูดไปพูดมาอยู่นั่นแหละนะฮะก็เลยรอดสบายๆนะครับฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าเพลงไหนจะเหมาะกับเราเนาะในฝั่งของวิดีโอก็คือจบง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพลงที่ใช้ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วก็อัพลง YouTube เอาไว้นะครับส่วนเนื้อหาในคลิปเนี่ยอันนี้เราก็จะรู้กันว่ามันห้ามทำยังไงบ้างนะครับคือเราคงไปเอาสิ่งผิดกฎหมายมาขึ้นไม่ได้ล้อเลียนการเมืองอะไรแบบนี้ไม่ได้คือเนื้อหาที่มันเป็นความเปราะบางของสังคมนี่คือไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเราทำเพื่อขายของเนี่ยมันได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่าอย่างการโชว์ before after นี่ก็คือไม่ได้เหมือนกันนะฮะแบบเอานางแบบฝั่งซ้ายดำฝั่งขวาขาวอะไรเงี้ยแบบนี้ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะฮะก็มันจะเป็นหลักๆเดียวกันกับตอนทำรูปอะไรแบบนั้นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบวิดีโอมันจะได้เปรียบตรงที่ว่ามันพูดเยอะแค่ไหนก็ได้นะฮะไม่มีปัญหานะครับฉะนั้นลองคิดผลงานขึ้นมานะครับเอาเป็นว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่มีฝีมือเลยในการทำรูปหรือทำวิดีโอนะครับผมพอจะแนะนำโปรแกรมละกันนะคือเป็นโปรแกรมที่ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับในฐานะที่ไม่เป็นสักอย่างคือเอาง่ายๆวาดรูปคนยังเหมือนหมาอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นฝีมือด้านศิลปะ0 ติดลบกันเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นผมใช้ตัวช่วยอย่างเดียวนะครับเป็นตัวช่วยที่เหมาะสำหรับคนไม่เก่งดีไซน์เลยนะครับรูปภาพกันก่อนรูปภาพจะมี Canva เปิดก่อนนะมี3 เว็บเว็บแรกคือ canva.com นะครับ canva.com เวลาเราใช้ต้องสมัครก่อนนะฮะสมัครไม่ยากสมัครด้วย Facebook ก็ได้หรือ Gmail ก็ได้แล้วแต่นะฮะระบบของ Canva เนี่ยมีแบบอัปเกรดแบบโปรด้วยใช้แบบมือโปรอันนี้เสียเงินแน่นอนถ้าอัปเกรดเนี่ยนะฮะแต่ถ้าอัปเกรดแล้วมันก็จะมีอะไรให้เราใช้เพิ่มขึ้นอีก 3-4 อย่างคือเอาง่ายๆฟังก์ชันของ Canva สมมติแล้วกันนะสมมติมีให้เราใช้อยู่50 ฟังก์ชันถ้าเราอัพโปรไปจะเพิ่มมาให้อีก5 ฟังก์ชันเห็นไหมฮะเพิ่มมาทีเดียวเองนะฮะฉะนั้นถ้าให้พูดตรงๆนะฮะฟังก์ชันที่จำเป็นอยู่ในฟรีหมดแล้วดังนั้นไม่ต้องอัพได้นะครับแต่การอัพเป็นโปรสิ่งที่จะได้กลับมาแบบดีๆเนี่ยก็คือรูปแจกที่มีให้อีกเพียบเลยนะฮะคือรูปมันมีลิขสิทธิ์เห็นไหมฮะเราไปเอาอย่างเช่นเราไปเซฟรูปจาก Google มาอะไรเงี้ยเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเจ้าของรูปเขาไม่โอเคโดนฟ้องได้นะเห็นไหมฮะแต่เว็บ Canva เนี่ยเขามีรูปแจกให้อยู่แล้ว
แจกในแคนวาคือใช้ได้เลยไม่เก็บลิขสิทธิ์นะฮะแต่ไอ้ที่แจกให้เนี่ยอาจจะมีอยู่แค่หลักแสนหลักแสนแต่ถ้าเราอัปเกรดโปรปั๊บจะกลายเป็นหลักล้านก็คือเป็นล้านรูปอ่ะคือเต็มเหนียวเลยพี่อ่ะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเรามีกล้องถ่ายเองได้ก็ของเราอ่ะใช่ไหมฮะเราเอารูปเราอัพเข้าไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องมานั่งใช้ที่เขาจะมีให้อีกก็ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะฉะนั้นถ้าถามผมอัปเกรดมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ไม่อัพมันก็ดีแล้วเอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะฮะใช้คำนี้ดีกว่าดังนั้น Canva เนี่ยก็เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะครับนอกจากจะทำรูป GDN และยังทำโลโก้ได้ด้วยนะฮะบางคนคิดโลโก้ไม่ออก Canva เนี่ยนะครับทำได้นะครับเพราะว่าฟอนต์ภาษาอังกฤษเฟี้ยวเพียบใช้คำนี้เลยนะฮะเฟี้ยวเลยนะฮะลองดูนะฮะคือโลโก้บางคนก็จากนี่แหละ Canva นะฮะไม่เสียครับไม่เสียฟอนต์ก็ใช้ฟรีหมดนะครับเราเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปช้อนส้อมใช่ไหมฮะสมมติผมเป็นเดอะบิทเนาะผมไปแก้ฟอนต์เป็นเดอะบิทแล้วเปลี่ยนช้อนส้อมเป็นรูปโล่จบเป็นเดอะบิทละไม่เป็นไรเอาไปเลยเขาคือพวกเนี้ยคือเขาออกแบบมาให้แล้วอะนะฮะเขาออกแบบมาให้แล้วเราแค่ไปแก้ข้อความแล้วก็อาจจะเอารูปสินค้าเราใส่ลงไปแทนที่มุมนึงอะไรเงี้ยคือมันจบแค่นั้นเองถ้าถามว่าถ้าเป็นการทำ GDM เนี่ย Canva สามารถที่จะทำการสร้างรูปภาพในเชิง Custom Dimension ก็คือเราสร้างตามขนาดที่ต้องการ728คูณ90แล้วกด Create จบเห็นไหมฮะ20ไซส์ก็กด20รอบนั่งแต่งเรื่อยๆเยอะก็เสร็จนะครับฉะนั้นพูดตรงๆแล้วกันนะว่าคงทำไม่เป็นภายในวันเดียวหรอกนะอันนั้นทำสบายครับอันนั้นสักสายใช้เงินไงครับนะฮะอันนี้คือสายลองทำเองนะฮะฉะนั้นถ้าเกิดจะลองทำเองเนี่ยอันนี้ถือว่าง่ายสุดแล้วนะถือง่ายสุดแล้วยังไงก็ลองใช้ดูแล้วกันไม่ต้องแล้วครับคีย์เอทขึ้นมาตามไซส์เลยใช่ไหมฮะเราก็ใส่เองได้หมดนะฮะฉะนั้นก็เอาตามที่เราถนัดเลยแล้วกันนะครับตามสบายนะฮะอันนี้ก็คือตัวช่วยหนึ่งตัวนะครับปัญหาต่อไปคือการใช้ Canva เนี่ยมันก็ง่ายแล้วแหละแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเซฟออกมาแล้วเนี่ยระบบมันรองรับ150 KB ใช่ไหมฮะบางทีมันเกินมันไป200 KB 300 KB อะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้อันนี้ช่วยนิดนึงฮะเว็บนี้ฮะ tiny.png นะครับ tiny ไม่ใช่สิ tinypng.com พูดผิดนะฮะ tinypng.com นะครับเว็บนี้เป็นเว็บที่ช่วยปรับขนาดรูปภาพให้มันมีน้ำหนักน้อยลงแบบอัตโนมัติอย่างเช่นถ้ารูปเราเนี่ยมันมีน้ำหนักสัก300 KB 400 KB เนี่ยเราเอารูปมาเข้าเว็บนี้แล้วก็ดาวน์โหลดกลับมาเห็นไหมฮะก็คือเอามาให้เอาใส่เข้าไปก่อนแล้วโหลดกลับมาเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่เกิน150 KB ให้นะครับโดยรูปจะดูเหมือนเดิมทุกอย่างคือบางคนกังวลว่าถ้าเอารูปมาแปลที่เว็บนี้รูปเซฟออกมามันจะไม่ชัดไหมเพราะน้ำหนักมันน้อยลงอะไรเงี้ยคือเว็บนี้สามารถทำให้รูปแบบมันดูเหมือนเดิมได้ในขณะที่น้ำหนักมันน้อยลงนะฮะซึ่งอัตโนมัติฉะนั้นก็แนะนำง่ายดีไงนี่ผมใช้ประจำเลยนะฮะคือตอนทำรูปมาไม่เก่งมันจะออกมากี่ร้อย KB ช่างมันเดี๋ยวเอาให้หมีแพนด้ามาแทะนะฮะก็คือจบแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นก็อันนี้ก็คือแนะนำเพิ่มเติมนะอีกเว็บหนึ่งตัวช่วยสำคัญสำหรับ Canva นะฮะก็คือ removebg.com พูดผิด remove.bg นะฮะ remove.bg นะครับเว็บนี้ช่วยอะไรเว็บนี้ช่วยตัดแบ็คกราวด์ทิ้งครับผมอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะคือถ้าเราทำ Photoshop เราจะรู้ว่ามันต้องเอาเมาส์มาลากใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าคอปไดคัตอะไรมาแล้วเนาะนะฮะแล้วกดโชว์ใช่ไหมฮะซึ่งไอการเอาเมาส์ไปลากเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานเนาะต้องซูมต้องไหลอะไรเงี้ยแต่เว็บเนี้ยไม่เกิน5 วิจบ remove.bg นะครับคือเอารูปสินค้ามาสมมตินะเราถ่ายรูปแก้วน้ำปั๊บเอารูปแก้วน้ำเนี่ยอัพลงในเว็บเนี้ยทีเดียวมันตัดแบ็คกราวด์ทิ้งหมดเลยเหลือแต่แก้วนะฮะแล้วเราก็เอาไอ้รูปแก้วแบบไม่มีแบ็คกราวด์เนี่ยไปใส่ Canvaแล้วก็จะแปะซ้ายแปะขวาก็แปะไปฉะนั้นถ้าถามว่า GDM ทำยากไหมรูปนะฮะเอาจริงนะเราก็แค่วางสเต็ปแบบเอาสินค้าไว้ซ้ายฟอนต์ไว้ขวาจบ
แบ็กกราวด์ก็สักสีหนึ่งใช่ไหมฮะถ้าจะให้แบ็กกราวด์มีสีสันหน่อยก็อาจจะเอาเป็นภาพท้องฟ้าภาพชายหาดอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วเอาสินค้าไว้ซ้ายฟอนต์ไว้ขวาแค่นั้นเองแล้วใน Canva มีฟอนต์ไทยแล้วต้องถือว่าเพิ่งเขาอัปเดตมาให้แล้วนะฮะถ้าเป็น Canva ยุคก่อนฟอนต์ไทยไม่มีจะไม่แนะนำแต่ตอนนี้มีฟอนต์ไทยแล้วซึ่งถือว่าเป็นฟอนต์ไทยแบบโมเดิร์นด้วยแบบสวยๆงามอะไรก็มีนะฮะฉะนั้นมันจึงตอบโจทย์สำหรับคนจะทำเองนะครับก็จะมี3เว็บที่เป็นเรียกว่าเป็นตัวช่วยในการทำรูปก็จะมี Canva เป็นตัวหลักนะครับ Tiny PNG ลดน้ำหนักรูปภาพแล้วก็ตัว Remove.dg ไว้ตัดแบ็คกราวด์เพื่อช่วยในการนำภาพสินค้าออกมาไปประกอบกับภาพหลักของเรานะฮะอ่ะนี่ก็เป็นตัวช่วยดีๆแล้วกันนะครับผมรู้แค่นี้นะฮะถ้าใครมีของดีๆอีกนะแนะนำให้ไปคอมเมนต์ตรงนี้ไว้เดี๋ยวผมไปใช้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะถ้าใครมีไอเดียเรามีของดีกว่านั้นอีกเนี่ยลองแปะมาฮะเดี๋ยวไปใช้ด้วยกันนะครับสุดท้ายครับจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะก็คือ KineMaster นะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่อยากแนะนำนะครับแต่อันนี้วิดีโอนะฮะเป็นโปรแกรมที่อยากแนะนำแต่จะไม่ขอบอกว่ามันดีสุดหรือเปล่านะครับมันดีไหมมันดีสำหรับผมนะฮะมันดีตรงที่ว่ามันถูกคือถ้าเทียบกับโปรแกรมบนคอมอ่ะมันถูกกว่าเยอะมากมันถูกกว่าเยอะมากๆโปรแกรมบนคอมนี่1โปรแกรมเป็นพันนะฮะหลายพันด้วยบางอันเป็นหมื่นเลยนะฮะแต่ไอ้ KineMaster เนี่ย170 บาทแต่มันต่อเดือนนะต้องบอกก่อนมันต่อเดือนถ้าใครจะเหมาต่อรายปีคิด1,000 เดียว KineMaster นะรายปีคิด1,000 เดียวนะฮะถามว่าควรต้องเสียตังค์ไหมนะเอางี้ดีกว่าฟังก์ชันที่โปรแกรม KineMaster มีให้ทั้งหมดเลยนะฮะใช้ด้วยฟรีหมดเลยแต่มันติดลายน้ำใช่ไหมตัดต่อเสร็จแล้วมันจะเขียนว่า Made with KineMaster เห็นไหมฮะค่าเอาลายน้ำออก170 บาทต่อเดือนที่เหลือเหมือนเดิมหมดเห็นไหมฮะฉะนั้นตอนโหลดฟรีถ้ายังไม่อยากเสียเงินใช้ของฟรีไปก่อนแบบเหมือนศึกษาก่อนเนี่ยว่ามันตัดต่อยังไงใส่เอฟเฟกต์ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะพอเราเก็ตละจะทำจริงจังละค่อยจ่ายกันแหละจ่ายปั๊บเดียวก็เสร็จใช่ไหมฮะจ่ายเสร็จแล้วปุ๊บตัดต่อวิดีโอครบถ้วนใส่ซับใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ตะการตาอะไรก็ได้มันได้หมดเลยอ่ะนะฮะพอจบหมดปั๊บเราสมัครแค่เดือนเดียวครบ1 เดือนเอาสมาชิกออกก็คือเสีย30 บาทได้วิดีโอมาใช้แบบเพอร์เฟกต์เลยนะฮะอัปโหลด 4K ได้ก็คือตอนเซฟออกมาเป็น 4K ได้แต่มันขึ้นอยู่กับมือถือเราขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเราถ้ามือถือเราเก่าๆหน่อยมันอัพ 4K ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอัพได้นะมันตามมือถือในการอัพแบบ 4K เนี่ยนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็ลองใช้กันดูต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นโปรแกรมบนมือถือนะครับไม่ใช่บนคอมนะครับใช้ได้ทั้งแท็บเล็ตและมือถือนะครับจะเป็น iPad จะเป็นGalaxy Note หรือจะเป็น iPhone Samsung ปกติหัวเลยได้หมดเลยนะฮะยังไงก็แนะนำโปรแกรม KineMaster ไว้แล้วกันนะครับส่วนใช้ยังไงก็ไปลองเล่นดูเพราะว่ามันง่ายนะผมโหลดมาเล่นแป๊บเดียวก็พอเข้าใจแล้วตัดต่อก็แค่เอานิ้วเลือกแล้วก็ตัดอะไรเงี้ยมันง่ายกว่าใช้บนคอมเยอะเลยนะครับลองดูแล้วกันนะครับคงแนะนำได้แค่นี้นะครับส่วนใช้ให้ดูคงจะเสียเวลาแน่นอนยังไงฝากไปลองเล่นดูดีกว่านะครับโอเคสุดท้ายถ้าเรามีตังก็ไปจ้างฟาสต์เวิร์ดจบหมดทุกอย่างไม่ต้องมานั่งทำเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะลองจะยอมจ่ายไหมนะฮะแต่การทำเองเนี่ยผมมองว่ายังไงมันก็สวยอยู่แล้วนะฮะเราทอดไข่เจียวกินเองแล้วบอกเราอร่อยใช่ไหมฮะคนอื่นบอกไม่อร่อยก็ช่างเขาอะไรอย่างนั้นนะฮะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะครับโอเคจบคำแนะนำทั้งหมดนะครับที่เล่าไปทั้งหมดคือการเตรียมตัวนะฮะทั้งในเชิงของรูปภาพและวิดีโอนะครับก็คือจบแล้วนะครับต่อไปผมจะเข้าสู่วิธีการยิงโฆษณา GDN ก่อนนะครับจะเข้าสู่